วัสดีครับวันนี้ครับเราแวะกินข้าวเย็นนะครับฝนก็กำลังจะถล่มลงมาละสวัสดีครับชาวเพจอะไรชื่อเพจอะไรพี่ไม่รู้ชื่ออะไรพี่แล้วแต่ YouTube พี่ชื่ออะไร สวัสดีชาวเพจกอเกมดนตรีศึกษานะครับ เปลี่ยนชื่อช่องกูแล้วเย้ข้าวมาแล้วนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูมื้อนี้กะเพราไก่เดี๋ยวนะป้าลืมทะเล ไม่เป็นไรครับป้าไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรครับ ป้าพาขึ้นเขาอย่างเดียวเลยอะ อันนี้เป็นกะเพราไก่ทะเลปลาหมึก0,000อร่อยนะครับอันนี้เป็นน้ำซุปแบบนี้หมูชิ้นใหญ่ๆครับอร่อยป้าลืมทะเลต้องตัวนี้เท่าไหร่เลย 7,000ชื่ออะไรแคนนอนเหรอโกโปอันนี้คือวิธีการกินน้ำซุปให้อร่อยนะครับเราต้องปรุงใส่พริกเข้าไปนะครับใส่พริกลงไปครับมันจะอร่อยมากลองทำตามดูได้ครับใส่พริกเป็นถ้วยเลยก็ได้ครับมันจะเพิ่มรสชาติเผ็ดขึ้นมาครับอร่อยครับหรือจะใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปก็ได้ครับ โอเคมันจะได้แบบเปรี้ยวๆขึ้นมาอะไรอย่างงี้หรือจะขอมะนาวมาบีบใส่ก็ได้นะอร่อยครับอร่อยโอเคจะขอตัวกินข้าวก่อนไปละทักทายอ่ะนี่สวัสดีครับสวัสดีชาวช่องกอเกมดนตรีศึกษานะวันนี้เราก็จบจากงานเปิดสนามระหว่างมหาวิทยาลัยนเรศวรกับบางกอกก๊าซ FC ใช่ไหมพี่ครับวันนี้ไปเล่นงานมาก็สนุกสนานครับผมมั่วดีครับตีสองนาทีนิดๆนะครับเกือบ3 นาทีได้มา 2,000 บาทเงินที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็นให้เด็กนะครับให้เด็กไปนะครับเพื่อไปซื้อสายเมโลเดียนกับทำประโยชน์ต่างๆกับวงเมโลเดียนต่อไปนะครับพอละต่อมาครับเดี๋ยวลากันแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนครับ